สวัสดีค่ะมีนนะคะวันนี้มาตัดแว่นที่หมอแว่นตาสารยานะคะอยู่ตรงข้ามมอมหิดลประตู4ค่ะก็เยื้องๆกันเลยจริงๆป้ายเขาใหญ่มากนะคะสีฟ้าน้ำเงินด้วยตัวอักษรสีขาวนี่ตัดแว่นแล้วคมชัดเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คือเรื่องของเรื่องคือมีปัญหาสายตาก็คือมันอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สั้นมากแต่ว่ามันเริ่มมองอะไรไม่ค่อยคมชัดแล้วเพิ่งรู้ว่าคนอื่นเขามองชัดกว่าเราตอนที่มาตรวจที่นี่เพราะว่าพี่พนักงานแบบช่วยตรวจละเอียดมากแล้วก็ที่สำคัญพูดจาน่ารักค่ะเพราะแล้วก็เพลินๆตรวจเพลินๆถ้ามีเวลาก็เทคไทม์เต็มที่นะคะแล้วจะรู้ว่าโลกที่สดใสที่มันคมชัดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมมาลองแวะมาตรวจสายตาก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเลือกกรอบได้ยังไงเดี๋ยวเข้ากับหน้าปุ๊บเดี๋ยวมันจะได้ปั๊บขอแว่นเพราะว่าเขาทำแป๊บเดียว20นาทียังไม่ถึงเลยค่ะเมื่อกี้นั่งอยู่พูดเป็น10นาทีแล้วได้เลยค่ะเมาส์นิดเดียวได้เลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาใช้บริการนะคะหมอแว่นตาสารยาค่ะตรงข้ามมหิดลประตู4อย่าลืมนะคะ